กินต้มเส้นนำกันมักเผ็ดได้นี่ได้เผ็ดผงใส่บ่หลายเด้อเพราะว่าเป็นยามเช้าพี่น้องต้มใส่เนื้อหมูใส่เห็ดที่พอกินเผ็ดปานไหนเด้ออากาศยามเช้านี้เด้อบรรยากาศข้างนอกกะเงียบเงาพี่น้องเป็นข้าวเป็นแจงคักแท้เด้มืดได้จักหน่อยมืดบ่บ่อยากเปิดไฟเป็นแกงๆพวกพี่น้องให้เปิดไฟก่อนเด้อ เปิดไฟก่อนเปิดไฟแล้วสว่างขึ้นมาได้วันนี้นะเมื่อกี้มันมืดคือโพดพี่น้องต้มเส้นหมี่ขาวรสชาติกะค่อนข้างจะจืดไม้ตะเกียบคู่ใจบ่ทันได้ล้างเด้อลืมกดตู้ล้างจานเมื่อคืนนี้พี่น้องเมื่อวานนี้ง่วงนอนไหลเอาน้ำยาใส่เอามันเป็นก้อนน่ะเอาใส่แต่ว่าบ่ได้กดได้ไปนอนเซยตื่นเช้ามาบ่ได้กดตู้ล้างจานกินให้เข้ากับบรรยากาศหนาวข้างนอกก็ได้จนที่เข้าเดือน3แล้วยังบ่เซาหนาวอยู่สะระแหน่ใส่น้ำรสชาติก็ค่อนข้างจะจืดนิดนึงกินเมื่อเช้าก็จะกินแบบนี้แหละเคยใช้แต่ไม้ตะเกียบพี่น้องเลยตักเป็นจังเลยแหละซอยส้มก่อนอันผู้สินนะสินไผ่สินมันเด้อขนาดเปียกน้ำยังกรอบเลยแคบหมูนี่ก็ได้